สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว D-Max Mew 7เอ๊ะ X หรือ7ไม่แน่ใจไม่เป็นไรนะครับใส่เป็นล้อ ZX นะครับตัวใหม่ล่าสุดขอบเงาดำกึ่งขอบแดงนะครับสวยมากๆนะคันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดเลยนะครับรัดเป็นยาง265/60นะครับเดี๋ยวตัวล้อเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะตอนนี้เดี๋ยวพาดูตัวรถก่อนนะครับหล่อๆเลยเดิมๆสูงๆเลยนะคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันจะออกซุ้มไหมนะครับเดี๋ยวขอไปจัดทรงล้ออีกทีนึงนะครับล้อก็จะไม่ลดออกมาจากซุ้มนะครับยังอยู่ในซุ้มทั้งหน้าและหลังเดี๋ยวพาดูหลังก่อนนะครับไปดูข้างหน้านะข้างหน้านี่หุบเลยแหละไม่ลดเลยแหละหุบๆเลยเห็นไหมหุบมากๆนะครับสวยสวยสวยเดี๋ยวพาไปดูล้อนะครับต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้องานเซียเอดิชั่นนะครับเป็นรุ่น ZX นะเห็นไหมตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับก้านจะกึ่งขอบนะครับก้านเนี่ยจะกึ่งขอบแล้วก็ข้างในจะเป็นริมแดงนะครับเห็นไหมเป็นแดงขอบเป็นแดงเงาเลยนะรัดด้วยยาง265/60นะครับเป็นยาง Good Yearล้อสวยมากเลยครับเขาเรียกว่าเป็นใบพัดนะเป็นใบพัดแต่เหมือนมีกงมีดตรงเนี้ยเป็นลูกมีดอ่ะเหมือนขวานเหมือนอะไรพวกเนี้ยการก็ยกนิดนึงนะตัวล้อตัวนี้จะมีรีวิวอยู่แล้วนะลองไปชมคลิปแรกนะครับโอเคไปดูตัวล้อกันต่อนะครับโอเคนะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Isuzu Mew 7เออ7ถูกต้องนะครับกับล้อขอบ18นิ้วกว้าง8กว้าง9นิ้วครึ่งออฟ25นะครับถ้าสเปคล้อผิดเดี๋ยวผมไปแก้ให้นะในตัวหนังสือข้างล่างนะครับอิงตามตัวหนังสือด้านล่างเลยนะครับวันนี้มันยุ่งก็เลยสเปคเลยไม่ชัวร์โอเคเอาไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับใครสนใจแนวนี้สอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์0945409999สวัสดีครับผมไปชมรูปด้านหลังคลิปต่อด้วยนะครับPerfect.